ผมยังจำความรู้สึกตอนขี่จักรยานครั้งแรกได้ในตอนนั้นเราไม่เคยสนใจว่าจักรยานคันแรกของเราจะหน้าตาเป็นยังไงสีอะไรขี่ดีไหมและราคาเท่าไหร่เพียงแต่ภาวนาขอให้ขี่มันได้แม้จะล้มสักกี่ครั้งเราก็ยังมีความสุขที่ได้ขี่มันอยู่จากวันนั้นถึงวันนี้เราต่างโตขึ้นและกล้าเดินทางออกไปไกลบ้างเรื่อยๆความสุขที่ค้นพบว่าเราพัฒนาขึ้นทั้งรถและตัวเราเองเราสุขที่ผ่านอุปสรรคมากมายเพื่อที่จะถึงปลายทางแต่กลับค้นพบความงดงามระหว่างทางจากภูเขาและลำธารเล็กๆไม่ไกลบ้านจนไปถึงภูเขาที่สูงที่สุดในโลกอย่างหิมาลัยเราต่างเชื่อมั่นว่าเราจะไปชิดมันได้ถ้าเรามั่นใจว่าจักรยานของเราได้ให้ความเป็นตัวของเราเองกลับคืนมาและได้มอบจิตวิญญาณในการเดินทางที่แท้จริงแล้วคุณล่ะยังจำความสุขตอนขี่จักรยานครั้งแรกได้ไหม